บีมค่ะสวัสดีค่ะทรายค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาตะลุยโลกกว้างที่สวนสัตว์สงขลาก่อนอื่นมาดูกันเลยว่าวันนี้มีใครกันบ้างสมาชิกของเราอาค่ะ แบงค์ครับน่าและคนสุดท้าย น้องมิวค่ะไงคะน้องทรายวันนี้ที่แรกเราอยู่กันที่ไหนเอ่ยวันนี้นะคะโซนแรกก็คือโซนการแสดงวิถีชีวิตสัตว์ป่าค่ะเดี๋ยวเราไปดูสัตว์ป่าตัวแรกกันเลยค่ะไม่ได้เลย พร้อมมาก เราดูกันกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมายเลยค่ะไปดูกันค่ะว่ามีกิจกรรมอะไรนี่ค่ะเป็นกิจกรรมตอบคำถามนะคะก็แลกกับของที่ระลึกต่างเอาค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเบิร์สแลนด์ดินแดนแห่งนกค่ะเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะไปกันเลยเราก็อยู่ข้างหน้ากันแล้วค่ะเข้าไปเลยค่ะ1 2 3